นี่คือ SIM กอด Supermix 4 หูฟัง IEM ราคาครึ่งหมื่นทาง SIM กอดเป็นคนส่งมาให้ผมเองนะครับไม่ได้ผ่านตัวแทนในไทยจะเป็นยังไงมาดูกันก่อนอื่นของในกล่องนอกจากหูฟังจะมีกระเป๋าจุกหูฟังแล้วก็สายตัวนี้ที่แถมมากับ Supermix 4เป็นสายคนละเกรดกับที่ให้มาในตัวราคาถูกกว่าอย่าง EW 300นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้สายหูฟังแบ่งออกเป็นหลักๆ3ประเภทก็คือ MMCX QDC แล้วก็ 2 พินที่ตัวนี้ใช้ที่มาของชื่อ Supermix 4เกิดจากการใส่ไดเวอร์หูฟัง4ประเภทมารวมกันมี DD BA Sana แล้วก็ PZT จริงๆไดเวอร์แต่ละประเภทมีคาแรคเตอร์ของมันนะครับแต่ผมมองว่าอันเนี้ยก็อยู่ที่แบรนด์จูนเสียงมาอีกทีอยู่ดีบอดี้หูฟังตัวเนี้ยด้านนอกทำจากโลหะด้านนะครับส่วนเชลข้างในที่โดนหูของเราคือเรซินใสที่มองเข้าไปได้ยากมากเรื่องฟิตติ้งอันเนี้ยผมไม่พูดแล้วกันเพราะว่าหูแต่ละคนมีขนาดไม่เท่ากันรูปร่างก็ไม่เหมือนกันด้วยสำหรับผมที่ใส่ไม่สบายคนอื่นอาจจะใส่สบายก็ได้นะครับจุกหูฟังมี3ขนาดอันนี้ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าอยากให้มันฟิตแน่นขนาดไหนถ้าแน่นมากก็จะสัมผัสได้ถึงความสะเทือนของเบสมากขึ้นแต่ก็อาจจะทำให้อึดอัดก็ได้ที่หูฟังเขาเจาะรูเอาไว้ข้างละจุดอันนี้ผมคิดว่าเอาไว้ระบายอากาศเพื่อลดแรงดันภายในหูฟังช่วยให้เสียงเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับและเป็นหนึ่งในวิธีจูนเสียงของทางซิมกอตนั่นแหละก่อนอื่นผมอยากให้ทุกคนมาปรับเซตติ้งตามผมตรงนี้ก่อนเลยถ้าเป็นสายเกมเมอร์ปรับแซมเปิลเรทแค่24บิต 48,000 เฮิรตซ์ก็พอครับเพราะเกมส่วนใหญ่ทำไฟล์เสียงมาแค่นั้นแต่ถ้าคุณเป็น audio file จริงจังกับการฟังเพลงมากก็ปรับสูงสุดทั้ง2ค่ายเลยก็ได้บิตยิ่งสูงเสียงจะอิ่มดูมีน้ำมีนวลเพราะมันหนาแน่นขึ้นนะครับส่วนเฮิร์ตคือความละเอียดของเสียงผมว่าไม่ควรปรับเยอะเพราะบางทีเราอาจจะได้ยินเสียงที่เราไม่อยากได้ยินเสียงน้อยเสียงถี่นู่นนี่นั่นถ้าแดกหรือหูฟังคนขี้ฟ้องมันจะน่ารำคาญมากนะครับเวลาคุณเล่นเกมหรือคุย Discord บางทีคุณอาจจะไม่ได้ยินเสียงที่ควรจะได้ยินก็ได้เราต้องดูซอสของเสียงด้วยจะปรับค่าพวกนี้ได้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าคุณต่อหูฟังผ่านอะไรนะครับถ้าต่อตรงเข้าเมนบอร์ดมันอาจจะตันแค่16หรือ24บิตก็ได้แต่ส่วนตัวผมจะปรับ32บิต 48,000 เฮิรตซ์อุปกรณ์ที่ผมใช้เทสมีเยอะมากนะครับตั้งแต่หางหนูเจคอรี่ราคาไม่ถึงพันไดคายินอายุ7ราคา11,000กับอุนยูกิราคา 6,000 จริงๆเราจะต่อตรงเข้าเมนบอร์ดเลยก็ได้เราใช้สายเพิ่มระยะของเวนชั่นเอาอันนี้หาได้ใน Shopee ราคาเส้นไม่ถึง100นะครับแต่ Supermix 4ผมแนะนำว่าอย่างน้อยต่อผ่านหางหนูแดกแอมนะครับไม่งั้นเสียงหูฟังมันจะเบาเหมือนกำลังขับของเมนบอร์ดแต่มันอาจจะไม่พอหาหางหนูที่มีแอมมาใช้ตัวหนึ่งก็ดีครับเพื่อเพิ่มกำลังขับของเสียงส่วนในคลิปนี้ผมจะใช้อุนยูกิเพราะว่าผมชอบโปรไฟล์เสียงของแดกตัวนี้ที่สุดนะครับพวกนี้ต่อให้เราไปหาชิปแดกตัวเดียวกันก็ไม่ได้แปลว่าเสียงจะเหมือนกันนะครับมันอยู่ที่แบรนด์เอาไปจูนอยู่ดีหูฟังตัวอื่นที่ผมจะยกมาเทียบในคลิปนี้จะมี Lechuer S12 Pro ที่ราคาพอๆกันกับ Supermix 4กับอีกตัวจะเป็น Moondog Variation IEM หลักหมื่นวิธีการดู FR Graph ผมแนะนำให้ปรับเฮิร์ตตรงนี้เป็น500หรือ1,000ก่อนนะครับจะเห็นว่าหูฟังทุกตัวกราฟจะลงมาตัดกันที่ค่าที่เราตั้งเอาไว้เพื่อเปรียบเทียบด้านซ้ายแกน Y จะเป็นเดซิเบลอันนี้จะเป็นความดังของเสียงส่วนแกน X จะเป็น Frequency ความถี่ของเสียงนะครับกราฟจะแสดงผลตั้งแต่20เฮิรตซ์ถึง20,000เฮิรตซ์เพราะเป็นความถี่เสียงที่มนุษย์สามารถได้ยินได้อันนี้เป็นกราฟจากพี่ทีม GIS Audio นะครับผมก็ได้ความรู้วิธีการอ่านกราฟมาจากพี่เขานั่นแหละเอาเป็นว่าผมจะแบ่งแบบหยาบๆ3ส่วนคือต่ำกลางสูงในแต่ละส่วนจะมีอยู่2ย่านต่ำคือ2ย่านซ้ายซับเบสมิดเบสเป็นเสียงทุ้มหรือเสียงโทนต่ำกลางคือ lower กับ upper mid range เป็นเสียงนักร้องกับเสียงดนตรีหลายๆชนิดส่วนแหลมคือย่านด้านขวาที่เหลือนะครับเป็นเสียงสูงกับเสียงเครื่องดนตรีเสียงกุ้งกิ้งเสียงแหลมประกายเอาจริงๆความถี่เกิน 4,000 เฮิรตซ์เราจะเริ่มเชื่อกราฟได้ยากแล้วนะครับเพราะถ้าเราไปดูของช่องอื่นจะเห็นว่ามันต่างกันพอสมควรเลยอันนี้ขึ้นอยู่กับมาตรฐานอุปกรณ์การวัดของแต่ละเจ้าด้วยนะครับจากกราฟเนี้ยเราจะเห็นว่า S12 Pro เบสจะดังกว่า Supermix 4 กับ Variation แต่เสียงแหลมมันจะดรอปกว่าสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะบอกก็คือการที่เบสมันดังกว่าครับไม่ได้แปลว่าเราจะได้ยินเสียงชัดกว่าถ้าเราสนใจจะเอาหูฟังมาเล่นเกมเนี่ยเราควรหาหูฟังที่จูนเสียงมาได้รายละเอียดครบถ้วนไม่ใช่หูฟังที่ยัดเบสมาเป็นก้อนโดยที่ไม่สนใจความแม่นยำหรือความคมชัดแบบ IEM ที่ราคาไม่ถึงพันนะครับจริงๆผมก็ลอง IEM งบบัดเจ็ตมาเยอะพอสมควรสิ่งที่ได้ส่วนใหญ่จะเป็นเบสที่ล้นมากและเสียงปืนบาดหูสุดๆต่อมาผมจะเทสเป็น Valorant ให้ดูนะครับว่าเสียงปืนกับเสียงเท้ามันอยู่ที่ช่วงความถี่ประมาณไหนอันนี้ผมโหลด Spectrum Analyzer มาใน Valorant เสียงเท้าจะเกิดในช่วงประมาณ125-500 เฮิรตซ์และมีกระจายไปที่ 1,000 เฮิรตซ์ในบางระยะนะครับส่วนเสียงปืนจะอยู่ในช่วง64-125 เฮิรตซ์เป็นพิเศษส่วนนี้เป็นเคสที่เกิดขึ้นจากการใช้งานจริงนะครับในด่านเพร์ลถ้าเรายืนอยู่ที่พิลล่าไซบีถ้าผมใส่หูฟัง iPhone ที่เป็นเอียร์บัดนะครับผมได้ยินว่าศัตรูแฟงมาจาก B main ข้างหลังบ้านเรานะครับแต่จริงๆก็คือเขามาจาก mid link ในจังหวะเนี้ยถ้าผมใช้ Supermix 4ครับผมจะได้ยินชัดเจนเลยนะครับว่ามันมาจาก mid link สรุปนะครับส่วนตัวผมว่า Supermix 4เป็นหูฟังที่ดีเลยสำหรับฟังเพลงเสียงต่ำหรือเสียงเบสมีความสั้นคมชัดแต่เสียงกลางกับเสียงแหลมผมรู้สึกว่ามันทู่ไปหน่อยเหมือนมีเพดานมากดความดังของเสียงเอาไว้ครับในจุดเนี้ยผมชอบ Moondog Variations มากกว่าเพ
ราะผมรู้สึกว่าเสียงแหลมอะมีรายละเอียดที่ชัดเจนมากจริงๆมันก็ไม่ควรเอามาเทียบกันด้วยแหละเพราะว่าราคาของ Super Mic 4มันประมาณ 5,000 แต่ Variation มันเกือบ 20,000 นะครับอาจจะเพราะผมชอบหูฟัง V-Shape ที่มีโทนแหลมใสประมาณหนึ่งอันนี้นับว่าเป็นไบแอดของผมเองนะถ้าใครที่ชอบหูฟังโทนอุ่นเน้นเบสอะ Super Mic 4จะตอบโจทย์กว่าอย่างแน่นอนต่อมาในมุมมองด้านการเล่นเกมนะครับส่วนตัวผมคิดว่า Super Mic 4ยังทำได้ไม่ดีขนาดนั้นเสียงปืนไม่บาดหูและในระยะใกล้ๆอะมันได้ยินเสียงเท้าแม่นยำชัดเจนมากก็จริง แต่ในระยะกลางถึงไกล 30-50 เมตรนะครับเสียงเท้ามันจะเบามากจนรู้สึกว่าในระยะที่ควรจะได้ยินอ่ะมันไม่ได้ยินนะครับยิ่งถ้ามีการไฟท์มีเสียงปืนเกิดขึ้นอ่ะเสียงปืนจะกลบเสียงเท้าในระยะกลางถึงไกลหมดเลยนะครับรู้ตัวอีกทีศัตรูก็มาอยู่ใกล้ๆแล้วอันนี้ผมคิดว่าเป็นเพราะความที่มันเป็น IEM ด้วย Sound Stage มันเลยจะแคบนะครับถ้าเอา IEM Wall Hack Tier List ของช่อง Face Review มาดูอะจะเห็นเลยว่า Super Mic 4มันอยู่ Tier B แต่จริงๆผมมองว่ามันทำได้ดีแล้วนะครับสำหรับ IEM ในช่วงราคานี้ก็หมดแล้วครับสำหรับรีวิวหูฟังตัวนี้ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมแปะลิงก์ซอสต่างๆไว้ให้ใต้คลิปหมดแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่ใหม่คนเพิ่มคุณโจสำหรับความรู้หูฟังมากๆเลยนะครับมาแลกเปลี่ยนความคิดหูฟังกันได้ใน Discord หรือใต้เมนนี้ได้เลยนะครับบาย